สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านเคยหงุดหงิดกันไหมครับเวลาสัญญาณดีๆที่คุยกันอยู่เนี่ยจู่ๆก็วูบหายไปซะงั้นวันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าไอ้เรื่องเนี้ยต้นตอมันมาจากนอกโลกเลยนะผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ๆแล้วก็สงสัยว่าอุปกรณ์เราหรือเปล่าเสียหรือเปล่าแต่จะบอกว่าไม่ใช่เสมอไปครับเรื่องมันใหญ่กว่านั้นเยอะแล้วก็เริ่มต้นไกลออกไปนู่นเลยในอวกาศโอเค นี่คือเรื่องที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ต้นตอเลยจากดวงอาทิตย์ แล้วมาดูว่ามันส่งผลกระทบอะไรจนมาถึงคลื่นวิทยุบนโลกเราได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยพายุจากดวงอาทิตย์ครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราต้องเดินทางย้อนกลับไปที่ต้นทางของมันก่อนไกลออกไปถึง 93 ล้านไมล์ที่ดวงอาทิตย์ของเรานี่แหละครับ รู้ไหมครับว่าโลกเราเนี่ยมีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นอยู่มันสุดยอดมากเลยนะเราเรียกมันว่าแมกนีโตสเฟียร์หรือก็คือสนามแม่เหล็กโลกนั่นเองหน้าที่ของมันก็คือคอยปัดเป่าลมสุริยะที่เป็นอนุภาคพลังงานสูงที่ดวงอาทิตย์พ่นออกมาตลอดเวลาเหมือนเป็นโลกกรรมดาวเคราะห์ของเราเลยครับแต่ว่าบางทีดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้สงบเสงี่ยมขนาดนั้นนะครับบางครั้งมันมีการปะทุที่รุนแรงกว่าปกติขึ้นมาสิ่งที่เราเรียกว่า CME หรือชื่อเต็มๆก็คือการปลดปล่อยมวลโคโรนามันก็คือกลุ่มก้อนพลาสมาขนาดยักษ์เลยนะที่ถูกพ่นออกมาจากดวงอาทิตย์อย่างรุนแรงแล้วก็พุ่งผ่านอวกาศมาทีนี้พอเกิด CME ขึ้นนี่คือลำดับเหตุการณ์ที่จะตามมาครับพอไอก้อนพลังงานขนาดยักษ์เนี่ยมันเดินทางมาถึงโลกมันก็จะพุ่งเข้าชนกับเกราะป้องกันของเราคือแมกนีโตสเฟียร์ลองนึกภาพตามนะครับเหมือนมีอะไรมาบีบมาเขย่าโล่ของเราอย่างแรงผลก็คือมันจะไปกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าพายุแม่เหล็กโลกขึ้นมาครับมาถึงส่วนที่2กันครับความงดงามและหายนะชื่อหัวข้อนี่บอกเลยว่ามันมี2ด้านจริงๆครับเพราะปรากฏการณ์เดียวกันเนี่ยด้านหนึ่งก็สร้างความสวยงามจนน่าทึ่งแต่อีกด้านก็สร้างความปั่นป่วนให้กับการสื่อสารวิทยุของเราซะงั้นใช่เลยครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าไออนุภาคพลังงานสูงที่ทำให้เราเห็นแสงออโรราหรือแสงเหนือแสงใต้สวยๆบนท้องฟ้าเนี่ยมันคือตัวเดียวกันเป๊ะๆกับที่เข้ามารบกวนชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่สำคัญสุดๆสำหรับการสื่อสารวิทยุระยะไกลของเราเพราะฉะนั้นมันคือดาบสองคมของจริงเลยครับพายุแม่เหล็กโลกยิ่งแรงเท่าไหร่แสงออโรราก็จะยิ่งสว่างยิ่งสวยงามมากขึ้นเท่านั้นแต่ในทางกลับกันมันก็หมายถึงว่าสภาพอากาศสำหรับคลื่น HF ของเราก็จะยิ่งแย่ลงไปเท่านั้นเหมือนกันเอาล่ะครับทีนี้เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าในส่วนที่3นี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเรานักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยสามารถคาดการณ์สภาพอากาศอวกาศพวกนี้ได้ใช่เลยครับเราอาจจะเปรียบเทียบ K-index ได้ง่ายๆว่ามันคือพยากรณ์อากาศสำหรับคลื่นวิทยุแทนที่จะบอกว่าฝนจะตกไหมมันจะบอกเราว่าวันนี้คลื่นจะเดินทางได้ดีหรือเปล่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆแล้วก็เข้าใจไม่ยากเลยครับสำหรับนักวิทยุทุกคนแล้ว K-index มันคืออะไรมันก็คือตัวเลขง่ายๆนี่แหละครับเป็นสเกลตั้งแต่0ถึง9ที่ใช้วัดว่าสนามแม่เหล็กโลกของเราเนี่ยมันปั่นป่วนแค่ไหนในช่วง3ชั่วโมงเลขน้อยๆอย่าง0ก็คือสงบส่วนเลขยิ่งสูงก็แปลว่าพายุกำลังมาแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆดูตารางนี้ก็จะเข้าใจเลยครับสรุปง่ายๆสั้นๆที่ต้องจำไว้เลยก็คือ K-index ยิ่งต่ำยิ่งดีสำหรับ HF ถ้าเห็นค่าอยู่แถวๆ0ถึง2นี่คือยิ้มได้เลยครับสัญญาณจะคมชัดเสถียรเหมาะกับการติดต่อระยะไกลหรือ DX มากๆแต่เมื่อไหร่ที่มันไต่ไปถึง4หรือสูงกว่านั้นนั่นแหละครับสัญญาณเตือนว่าการสื่อสารระยะไกลจะเริ่มลำบากแล้วสัญญาณจะอ่อนจะสั่นจะหายโดนดูดกลืนไปหมดโอเคเราจะมาเจาะลึกเป็นอีกนิดในส่วนที่4นะครับว่าแล้วในทางเทคนิคล่ะไอ้เจ้าพายุแม่เหล็กโลกเนี่ยมันเข้ามาทำอะไรกับสัญญาณวิทยุ HF ของเรากันแน่ทำไมสัญญาณถึงได้หายไปเวลาที่ค่า K-index มันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยครับมันจะก่อให้เกิดปัญหาหลักๆเลย2อย่างที่กระทบกับชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งก็ส่งผลโดยตรงกับการสื่อสารของเราแบบเต็มๆเลยครับปัญหาแรกคือพายุเนี่ยมันจะเข้าไปเขย่าชั้น F ของบรรยากาศซึ่งเป็นชั้นที่เราใช้เหมือนเป็นกระจกสะท้อนสัญญาณ HF พอชั้น F มันถูกรบกวนผลก็คือความถี่สูงสุดที่ใช้งานได้หรือที่เราเรียกกันว่า MUF เนี่ยมันจะดิ่งลงหวบเลยครับทำให้ย่านความถี่สูงๆอย่าง10เมตร12เมตรหรือ15เมตรกลายเป็นย่านที่ตายไปชั่วคราวเลยคือเงียบสนิทส่วนปัญหาที่2หรือ PCA นี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกครับมันเหมือนกับว่ามีเขตมรณะของสัญญาณเกิดขึ้นบริเวณขั้วโลกเลยมันทำตัวเหมือนฟองน้ำยักษ์
ที่คอยดูดกลืนพลังงานคลื่น HF จนไม่เหลือ นั่นหมายความว่าเส้นทางการสื่อสารไหนก็ตามที่ต้องข้ามผ่านขั้วโลก เช่นจากบ้านเราไปอเมริกาเหนือเนี่ยจะถูกตัดขาดไปเลยครับคือจบเลยเอาละครับเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว และเป็นส่วนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะในความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับคลื่น HF เนี่ยมันกลับมีโอกาสที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่สำหรับนักวิทยุที่เล่นย่านความถี่อื่นครับใช่ครับท่ามกลางความปั่นป่วนทั้งหมดมันกลับมีข้อดีเล็กๆซ่อนอยู่ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับนักวิทยุบางกลุ่มและข้อดีที่ว่านั้นก็คือตัวแสงออโรราเองนี่แหละครับมันสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนสัญญาณธรรมชาติขนาดยักษ์บนท้องฟ้าได้แต่ไม่ใช่สำหรับคลื่น HF นะครับสำหรับคลื่น VHF ต่างหากโดยเฉพาะย่าน6เมตรกับ2เมตรเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Aurora Propagation แต่มันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับสัญญาณที่ได้จากการสะท้อนออโรราเนี่ยมันจะไม่คมชัดเป๊ะๆเสียงมันจะเพี้ยนๆหน่อยพล่าๆซ่าๆบางคนบอกว่าเหมือนเสียงกระซิบหรือเหมือนมีคนพูดอยู่ใต้น้ำซึ่งนี่แหละครับคือเอกลักษณ์ของมันเป็นความท้าทายที่นักวิทยุสาย VHF เข้าสนุกกันมากเลยสรุปทั้งหมดที่คุยกันมานะครับจะเห็นเลยว่าตั้งแต่การปะทุบนดวงอาทิตย์ที่อยู่ไกลแสนไกลจนมาถึงเครื่องรับวิทยุที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดปรากฏการณ์ในจักรวาลมันส่งผลโดยตรงต่อวงการวิทยุสมัครเล่นเราจริงๆการที่เราเข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนะครับที่จะช่วยให้เราใช้คลื่นความถี่ได้สนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโลกของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันกว้างใหญ่มากครับแล้วก็มีเรื่องราวน่าสนใจให้ค้นหาอีกเยอะแยะเลยและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพลังของชุมชนพวกเรานี่แหละครับการที่เราได้มาระดมความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะงั้นถ้าเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นท่านไหนมีข้อสงสัยในประเด็นไหนหรือมีเทคนิคส่วนตัวอยากจะแชร์หรืออยากให้เราช่วยไปค้นคว้าหาข้อมูลเรื่องอะไรเป็นพิเศษไม่ต้องลังเลเลยนะครับคอมเมนต์บอกเราได้เลยเรามาช่วยกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73 73